เขมรก็ต้องล่นออกไปถูกไหมเมย์ใช่ค่ะและภาพที่เห็นคืออะไรครับเป็นบ้านเรือนของฝั่งเขมรนะคะประมาณ 6-10 หลังคาเรือนที่ทหารไทยยึดคืนมาได้จากชาวกัมพูชาเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าพื้นที่บ้านหนองจานตรงนี้มีจุดที่ดินเป็นหลายร้อยหลายพันไร่นะคะที่ทางด้านของคนไทยบอกเราถือเอกสารสิทธิ์แต่มีชาวกัมพูชาเข้ามาอยู่มาปักหลักอาศัยมีบ้านเรือนอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะซึ่งจากการสำรวจเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวเข้าไปดูเนี่ยนะคะก็ยังไปเจอโปสเตอร์ภาษากัมพูชาซึ่งยืนยันว่าชาวกัมพูชาได้มาอาศัยแล้วก็สร้างบ้านอยู่ในผืนแผ่นดินของไทยจริงๆค่ะนี่ค่ะจะเห็นว่าบ้านของกัมพูชาเป็นแบบนี้นะคะหลังจากที่มีการยึดคืนมาได้ข้าวของที่อยู่ในบ้านค่ะหลักฐานนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญนะคะจากการลงพื้นที่เข้าไปเก็บข้อมูลจากชาวบ้านเนี่ยว่าชาวกัมพูชารุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ตั้งอะไรเนี่ยไอ้ตัวอะไรเนี่ยนี่คือหลักฐานนะฮะทหารไทยยึดคืนพื้นที่บ้านหนองจานค่ะเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นเพราะว่าจริงๆวันนี้ตอนที่คณะเขาเข้าไปนี่ต้องบอกก่อนนะฮะคือเขาจะให้แค่ตัวแทนไม่ได้เข้าไปได้ทุกสื่อเพราะเนื่องจากว่ามันจำกัดแล้วก็ผมเข้าใจว่ามันคือเรื่องความปลอดภัยมีหลายภาพนะฮะทีมงานประมวลขึ้นมาเลยนะฮะมีหลายข้อมูลที่เราได้รับภาพแล้วก็ที่บอกว่าบ้านหนองจานคุณผู้ชมคงจำได้ที่มีการเอารั้วลวดหนามมากันแล้ววันนี้มันจะมีมุมอื่นอีกที่เป็นมุมสองมุมเสาเนี่ยนะฮะที่เขมรมันเข้ามาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเห็นบอกว่าแปะโปสเตอร์เขมรเลยแปลไม่เป็นเหมือนกันนะฮะเข้าจะมันตั้งเหมือนกับเป็นร้านค้าเดี๋ยวลองดูนะฮะมีภาพมาหรือยังภาพโปสต้องกดคุณผู้ชมฮะนี่คือลักษณะภาพนิ่งด้วยก็ได้จากเปิด2 จอเลยนะฮะภาพเคลื่อนไหวกับภาพนิ่งอันนี้เป็นหลักฐานข้างในโซนบ้านหนองจานซึ่งที่เราเคยบอกว่าวันนี้มีชาวบ้านมายืนประท้วงกันแล้วบ้านชาวบ้านบอกว่าเช่นเสียที่ดินไป20 ไร่บางคน40 ไร่แต่อันเนี้ยรวมๆแล้วเบ็ดเสร็จ 2,000 กว่าไร่และสุดท้ายเขมรมาตีกินไทยเราก็ต้องลุกคืบใช่ไหมแล้วก็ต้องไปเอาคืนแล้วก็การลวดหนามอันนี้คือสภาพซ้ายมือก็คือด้านในที่เขมรเข้ามาสร้างรกรากแล้วก็เปิดร้านขายเบียร์ด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่ไงสแลนเรากันหมดเลยใช่ค่ะเราเคลียร์หมดแล้วแต่ไม่รู้ว่าตรงนี้มันไปทับที่นส3ของชาวบ้านคนไหนซึ่งโอ้โหแล้วชาวบ้านเขาจะกล้าอยู่ไหมถูกว่าเมย์ยิ่งถ้าวันนี้ต่อให้คืนเข้าไปเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ไม่กล้าอยู่ใช่ไหมเพราะมันติดกับสแลนเลยใช่แล้วหลังสแลนก็ยังเป็นที่เราอีกนะฮะแต่เพื่อว่าเราจะได้แค่บางส่วนกลับมาก่อนถูกไหมครับเมย์เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าบ้านที่ชาวกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นของทหารชาวกัมพูชาแล้วก็มีการมาตั้งรกรากสร้างครอบครัวเนี่ยค่ะป้ายซ้ายมือก็คือป้ายโปสเตอร์ภาษาเขมรเนี่ยคือเบียร์เราต้องเซ็นเซอร์ก็เลยมันขายเบียร์เลยนะฮะใช่แต่ว่ามันก็เป็นภาษาเขมรซึ่งจะยืนยันว่าเนี่ยเขมรเข้ามาลุกล้ำแล้วก็มีการสร้างบ้านอยู่ในพื้นที่ตรงนี้จริงๆเนี่ยนะคะชาวบ้านเขาบอกว่าที่ผ่านมาไปหากินตามแนวชายแดนเนี่ยเขาก็มักจะถูกทหารเขมรข่มขู่ด้วยเนี่ยวันนี้ทหารไปยึดคืนกลับมาได้ประมาณ 6-10 หลังบริเวณนั้นค่ะแต่ก็ยังน่าจะได้คืนไม่หมดหรอกเพราะ 2,000 กว่าไร่ถูกไหมครับตรงนี้เป็นผืนแผ่นดินไทยของบ้านหนองจานตำบลโนนหมักบุ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นบ้านของชาวกัมพูชาเนี่ยฮะบ้านหลังหนึ่งเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ครอบครัวเดียวนะครับเท่าที่ผมถามเจ้าหน้าที่ที่นี่บอกบ้านหลังหนึ่งเนี่ยก็อยู่กันประมาณ 2-3 ครอบครัวบางบ้านก็3-4-5 ครอบครัวเลยก็มีนะฮะฉะนั้นมี5 หลังแต่ว่าไม่ได้อยู่กันแบบแค่5 ครอบครัว1 หลังจะมีหลายครอบครัวอันนี้เป็นอีกหลังหนึ่งครับตามผมมาเลยเดี๋ยวผมพามาดูเนี่ยครับก็เป็นภาษากัมพูชาเลยนะฮะเดี๋ยวผมลองใช้ตัว translate แปลดูว่าเขาเขียนว่าอะไรฮะเขาเขียนว่าบ้านเลขที่1005 หมู่ 1หมู่บ้านสวยชุมชนโอไปฉวนมีชื่อหัวหน้าครอบครัวมีชื่อสมาชิกในครอบครัวแต่จริงๆตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของไทยหมู่บ้านหนองจานนะครับเนี่ยฮะเนี่ยครับสร้างอยู่แบบถาวรเลยในแต่ละหลังมีหลายครอบครัวนะฮะเนี่ยหลังที่3นี่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่กี่ครอบครัวนะฮะแต่ที่เจ้าหน้าที่ทหารบอกอ่ะไม่ต่ำกว่า3 ครอบครัวอันนี้เป็นหลังใหญ่มากๆเลยนะครับเนี่ยครับเป็นบ้านที่เข้ามาสร้างในพื้นที่หมู่บ้านหนองจานของไทยเรานี่คือสภาพในบ้านนะครับ
นนี้ที่ผมพาเดินยังไม่ถึงจุดที่ทางการไทยเราเนี่ยวางลวดหนามหีบเพลงนะฮะอีกประมาณ50 เมตรถึงจะถึงตรงนั้นนะครับแต่อันเนี้ยผมพามาดูบ้านที่เขามาสร้างในพื้นที่หมู่บ้านหนองจานแล้วก็บอกว่าเป็นแผ่นดินของกัมพูชาซึ่งเท่าที่พี่จูสันติวิธีเข้าไปตรวจสอบดูแต่ละหลังพื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยค่ะตกแต่งครบคืออย่างที่บอกสร้างแบบกะอยู่จนชั่วลูกชั่วหลานนะคะย้ำอีกครั้งพื้นที่พื้นดินตรงเนี้ยที่สร้างบ้านกันหลังใหญ่หลังโตเนี่ยพื้นที่ประเทศไทยนะคะแล้วพอตอนนี้มีการเกิดเรื่องเขตปะทะกันขึ้นแล้วก็พยายามที่จะมีการแบ่งเรื่องของเขตแดนให้ชัดเจนมากขึ้นเนี่ยทางการไทยก็มีการผลักดันชาวกัมพูชาเหล่านี้ออกไปแล้วไม่ได้อยู่แต่คำถามก็คือว่ามันตั้งแต่ปี2523 2524ซึ่งใช่ไหม40 ปีได้พี่อยู่กันมาเนี่ย2-3 รุ่นละเอาเป็นว่าตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ตั้งแต่ตอนนู้นที่อพยพหนีภัยสงครามมาแล้วไม่ยอมกลับเนี่ยนี่ภาษากัมพูชาเลยนะเนี่ยได้บอกรุ่นลูกรุ่นหลานไหมว่าอันนี้มันไม่ใช่บ้านเรานะลูกโอ้ไม่ใช่เขตแดนเรานะลูกชุดไทยเขายังเคลมเลยพี่แล้วอันนี้เขาจะบอกเหรอเขายิ่งบอกเลยมั้งว่านี่บ้านของเราหรือเปล่าคือไอ้ตอนนั้นเนี่ยรุ่นที่มาอยู่แล้วไม่ยอมกลับคงไม่ได้สร้างอย่างนี้หรอกใช่ไหมคงมาสร้างเนี่ยเพิ่งมาสร้างไม่กี่ปีหรอก5 ปี 10 ปีเนี่ยเพราะฉะนั้นได้บอกหรือว่าบอกต่อกันมาว่าอันนี้ที่เราอันนี้บ้านเราแผ่นดินเราของกัมพูชาอย่างเงี้ยหรอก็ไม่รู้ก็เห็นเขาเคลมหมดนี่คะเคลมอะไรได้เขาเคลมหมดเลยอันนั้นในส่วนของเขมรจะติเนียนมั่วนิ่มอะไรก็ตามธรรมชาติตามนิสัยของเขาเราก็รู้อยู่แล้วแต่เจ้าหน้าที่ฝั่งเราเนี่ยเคยไปบอกไหมนอกจากทำหนังสือประท้วงไล่แล้วไม่ไปเคยมีการใช้มาตรการในการผลักดันหรืออะไรไหมเพราะว่าเอาจริงๆถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยผิดกฎหมายนะนั่นไงถูกไหมล่ะเขาไม่ได้เข้าเมืองถูกกฎหมายนะพูดตรงๆเพราะว่าเขาเข้ามาด้วยเหตุจำเป็นคือลี้ภัยสงครามกลางเมืองแต่พอถึงเวลาต้องกลับแล้วคุณไม่กลับคุณอยู่ในราชอาณาจักรไทยเกินกำหนดก็เหมือนที่น้องบอกสร้างอย่างนี้มันไม่ใช่กระต๊อบไม่ใช่เพิงหมาแงนนะก็เอาไม้เอาสังกะสีมาอันนี้มันต้องมีลงตอกเสาเข็มพี่ปูนรถแบ็คโฮรถขุดเขิดอะไรบ้างก็เหมือนเขามาสร้างอนุสาวรีย์ไม่แล้วรถมันเข้ามาทางไหนมันก็พื้นที่ไทยทั้งนั้นก็ต้องข้ามฝั่งเข้าไทยมาถูกไหมล่ะมันก็ต้องมาหรือขับรถมาจากฝั่งกัมพูชาแล้วเลาะด่านให้ผ่านมาหรอตัวทรานสเลทแปลดูว่าเขาเขียนว่าอะไรฮะเขาเขียนว่าทีมข่าวของเราเมื่อกี้สอบถามไปยังคุณจุสันติวิธีพรหมบุตรค่ะเรื่องไฟเขาใช้ค่าไฟกันยังไงจ่ายค่าไฟส่วนภูมิภาคเหรอเราจำได้ใช่ไหมมันเป็นพื้นที่เขมรซื้อไฟจากฝั่งเราใช่สัดส่วนเยอะด้วยเขาก็ซื้อไฟจากฝั่งเราเนี่ยแหละไปใช้ที่เขมรแล้วก็โยงไฟจากเขมรเข้ามาที่บ้านที่สร้างในฝั่งเราโอ้โหเดี๋ยวนะต่อสายมาอย่างนั้นเลยเหรอพี่ใช่ต่อมาทางไหนเพราะฉะนั้นเวลาจ่ายค่าไฟก็ไปจ่ายเขมรจ่ายที่มิเตอร์ของฝั่งเขมรไม่แล้วไปต่อสายกันมายังไงลากข้ามแดนกันมาหรอลงใต้ดินหรอลงยังไงก็ถ้า10-20 โลชายแดนมันก็อาจจะต่อกันมาถึงอะไรพวกนี้แล้วมั้งหรอน้ำพอแต่เขาบอกมีเครื่องปั่นไฟด้วยพี่เครื่องปั่นไฟด้วยก็เอาจริงก็กะอยู่กะอยู่เลยน้ำอาจไม่แน่ใจน้ำฝนหรือเปล่าอาจจะมีลำคลองมีสาธารณะมีหรืออะไรยังไงหรือว่าไปลักลอบต่อท่อประปาหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้แต่มันทำให้เห็นว่าเดินยังไม่ถึงจุดที่การไทยเราชาวบ้านเขาถึงได้เสียใจเจ็บใจและผิดหวังไงว่าทำไมเราไม่เด็ดขาดในการผลักดันออกไปยอมให้เขาอยู่จนเขาทำได้ขนาดนี้ถามเจ้าหน้าที่ที่นี่บอกบ้านหลังส่วนเรื่องของท่านผู้ว่าสาแก้วเดี๋ยวต้องรอฟังท่านชี้แจงด้วยนะฮะเพราะว่าเราสื่อสารในห้องประชุมกับที่ได้ยินออกมาเนี่ยไม่รู้ว่ามันข้อมูลมันตรงกันหรือเปล่าไม่รู้ว่าได้ยินมาแค่ส่วนเดียวหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่ได้ฟังว่าข้อมูลทั้งหมดเต็มๆที่ผู้ว่าสาแก้วพูดในที่ประชุมกับคณะทูตเนี่ยหรือคณะผู้สังเกตการณ์มีอะไรบ้างครับต้องรอฟังท่านด้วยนะครับ